เต็มคอไอ้สัตว์ลงไปกัดเลยส่งลงไปเลยยกดิครับนี่ไงเป็นไงแต่บาดเลยไม่รู้หรอกเจ็บมือกันให้ปะนี่ช้อนน้ำไฟนี้ตั้งยากนะกล้องเนี่ยนี่โอ้ยลงคอเลยครับกัดปังเมื่อกี้กระชากผมเต็มที่เลยคันเป็นไบสัน X4 ครับนี่ลอกไว้ก่อนนะครับสายไบสัน PES2 นะครับโคตรเหนียวกับปลาช่อนไซส์นี้ฝากไว้ด้วย very good